ำในการครับมีข่าวใหม่ๆเกิดขึ้นในทางสังคมออกมาไขข่าวไขปัญหาว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นเข้าข่ายความผิดประเด็นไหนและเป็นกรณีจะต้องดำเนินการตามวิธีหรือขบวนการพิจารณาของตำรวจหรือศาลอย่างไรก็ออกมาชี้แนะแก่สังคมนะครับก็ยังเป็นประเด็นสังคมนะครับวันนี้ที่ปอทนะครับพนักงานสอบสวนได้มีหมายเรียกให้ครูบูคนสวยนะครับก็หลายคนก็บอกว่าครูบูเป็นมือที่3ระหว่างนักร้องดังนะฮะนักแสดงนักร้องดังแล้วก็ดีเจต้นหอมก็เป็นคนละเรื่องนะฮะเรื่องนี้เป็นกรณีที่ครูบูไลฟ์สดนะฮะในห้องลับแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินนะฮะจากสมาชิกที่ประสงค์จะเข้าไปดูเรือนร่างความสวยงามของครูบูนะครับเปิดเล็กเปิดน้อยนะฮะเปิดทีละชิ้นอาจจะเหลือสักชิ้นหรือไม่ชิ้นอันนี้เราไม่ได้เห็นแต่จากการกระทำของครูบูนะครับมีการเปิดห้องลับแล้วก็เรียกเก็บเงินจากบุคคลที่สนใจที่จะเข้าไปชมนะฮะเรือนร่างอันสวยงามของครูบูแต่ก็ต้องจ่ายค่าชมนะครับทางปอท.เห็นว่าการทำดังกล่าวนั้นเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 4 กรณีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีลักษณะลามกนะครับหลายคนก็บอกว่าลามกได้ยังไงยังไม่มีการร่วมเพศยังไม่มีการเปิดสัดส่วนของทรวงอกให้เห็นถึงหัวนมนะฮะหรือว่าเป็นกรณีแค่แสดงท่าทางเฉยๆนะครับหลายคนก็ถกเถียงกันถ้าหากเป็นกรณีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 388 การทำลามกอนาจารต่อหน้าทางกำนันนั้นไม่พลาดนะฮะปอท.นี่สามารถดำเนินคดีได้เลยมาตรานี้ถ้าผมพิจารณาตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดแต่กรณีตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 4 นั้นจะเป็นความผิดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องรอการตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่อย่าลืมว่าเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหานะฮะพนักงานสอบสวนปอท.เขาเห็นว่าการกระทำดังกล่าวของครูบูนั้นมันเข้าข่ายความผิดก็มีสิทธิ์นะฮะในการที่จะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาคุณก็พิสูจน์ให้ได้ว่าตัวคุณเองนี้ไม่ได้แสดงลามกอนาจารแต่วันนี้ชัดเจนชัดแจ้งครับ 10 นาฬิกาของวันที่ 10 กรกฎาคม 2562 ครูบูเบี้ยวนัดอ้างติดงานนะครับขอเลื่อนนัดก็เป็นเหตุนะฮะถ้าหากติดงานติดงานโชว์หรือมีงานแสดงหรือว่ากิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่สามารถเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนก็สามารถให้ทนายความหรือผู้รับมอบอำนาจทำหนังสือแจ้งขอเลื่อนนัดตามหมายเรียกได้กรณีดังกล่าวนั้นปอท.เขาออกหมายเรียกในนามของรัฐซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับคดีนี้เป็นความผิดอันยอมความไม่ได้นะเป็นความผิดอาญาแผ่นดินรัฐคือผู้เสียหายพนักงานสอบสวนปอท.ก็มีสิทธิ์ที่จะออกหมายเรียกนะครับครูบูมารับทราบข้อกล่าวหาแน่นอนถ้าหากครูบูไม่มาพบพนักงานสอบสวนอาจจะออกหมายเรียกครั้งที่2ก็ได้หรือกรณีพนักงานสอบสวนเห็นว่าเป็นความผิดอย่างสูงเกินกว่า3 ปีนะฮะจะออกหมายจับเลยได้ไหมได้นะฮะกรณีเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนที่จะใช้ดุลพินิจในการออกหมายจับโดยการเสนอคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับแต่กรณีดังกล่าวครูบูก็ไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีนะฮะแล้วก็อาจจะส่งตัวแทนหรือผู้รับมอบอำนาจหรือทนายความมาเลื่อนนะฮะก็สามารถทำได้ก็อาจจะออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากไม่มาครั้งที่2นี้ถ้าเป็นการส่งหมายโดยชอบและไม่แจ้งเหตุขัดข้องก็เป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับที่รับผิดชอบคดีนี้ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับก็ชัดเจนชัดแจ้งวันนี้นะครับครูบูคนสวยของเรานะครับหลายคนก็บอกว่าทนายบุญถาวรแล้วจะไม่ต้องมาพูดถึงครูบูนะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าครูบูถือว่าคำว่าครูนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับของทางสังคมนะครับให้ทำหน้าที่เป็นคนสอนเยาวชนคนไทยนะฮะนักเรียนนักศึกษาดังนั้นครูต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับคำว่าครูนี่ถือว่าเป็นครูคนที่2ของนักเรียนนักศึกษาครูคนแรกก็คือพ่อแม่ของเราเห็นไหมครับดังนั้นการที่ใช้ครูนำหน้าเนี่ยก็ถือว่าต้องเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมหลายคนก็มีความเห็นต่างกับผมว่าการที่ครูบูเขาเปิดห้องเขาจะโชว์ภาพวาดบิวนะฮะ
การไลฟ์สดมันเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะแสดงอะไรก็ช่างถ้าหากไม่นำระบบข้อมูลต่างๆที่มีการถ่ายทอดสดเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และประชาชนเข้าถึงได้อย่าลืมว่ากฎหมายมาจากศีลธรรมอันดีงามและจารีตประเพณีดังนั้นการจะใช้สิทธิ์ของตนก็ต้องอยู่ภายในขอบเขตของจารีตประเพณีอันดีงามก็คือศีลธรรมอันดีงามนะครับการที่ให้หญิงสาวสวยคนหนึ่งนะครับมาโชว์เรือนร่างนะครับโชว์เรือนร่างเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับมีการถอดเสื้อนะไม่มีใส่ชุดชั้นในนะครับอาจจะไม่ได้ถอดกางเกงถึงเห็นของลับนะครับแต่ก็ใส่กางเกงลักษณะฟิตให้มองเห็นรูปร่างนะก็เป็นกรณีที่เย้ายวนนะครับทำให้คนที่มีความต้องการทางเพศเกิดอารมณ์ทางเพศได้เรื่องนี้ก็เป็นกรณีที่หลายคนบอกว่าแล้วมันจะเข้าข่ายความผิดตามที่พนักงานสอบสวนปท.มีหมายเรียกไปหรือไม่พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์2550นะครับปรับปรุงแก้ไขล่าสุดนะฮะมีการประกาศใช้ในวันที่24 มกราคม 2560นะครับก็ชัดเจนชัดแจ้งว่าลักษณะลามกคำว่าลักษณะลามกเนี่ยพี่น้องประชาชนตีความหมายให้ดีนะครับมันกว้างหาใช่ว่าเป็นอนาจารต้องแก้ผ้าเห็นทั้งข้างล่างข้างบนนะฮะคำว่าลามกอนาจารเนี่ยนะครับแต่พระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวนี้ใช้คำว่าลักษณะลามกเห็นไหมครับลักษณะลามกบอกว่าอย่างนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ทางพนักงานสอบสวนปท.ได้พิจารณาการกระทำดังกล่าวของครูบูเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงได้ออกหมายเรียกส่วนจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่นั้นนะฮะถ้าหากในเบื้องต้นในการสืบสวนเขาเรียกว่าสืบสวนนะครับให้สอบสวนสืบสวนจากข้อมูลต่างๆทางสื่อก็เข้าข่ายความผิดพนักงานสอบสวนถึงได้ออกหมายเรียกนะครับให้เราทราบข้อกล่าวหากรณีดังกล่าวนี้ไม่ได้ออกหมายเรียกมาตักเตือนนะฮะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาเขาแกล้งข้อกล่าวหาว่าครูบูเนี่ยนะครับนำภาพคือนำข้อมูลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในลักษณะที่มีภาพหรือการแสดงลามกนะครับคำว่าลามกนั้นมันภาพมันเป็นข้อความที่กว้างความหมายที่กว้างมากก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจภาษากฎหมายนะครับกฎหมายมีหลายฉบับนะฮะคุณบุญนึกบอกว่าการกระทำดังกล่าวของครูบูนั้นเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระแล้วการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะฮะก็คือถามว่าทั้งกฎหมายตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และประมวลกฎหมายอาญานะถ้าหากกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทก็ลงโทษบทหนักก็เป็นความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับถ้าหากเป็นความผิดแล้วหูโทษตามมาตรา388ก็ปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะฮะถ้าครูบูยอมรับสารภาพปรับลดให้1/2ก็2,500กลับบ้านได้เลยแต่กรณีดังกล่าวนั้นพนักงานสอบสวนปท.ไม่ได้แกล้งว่าทำการอนาจารลามกอนาจารต่อหน้าทางกำนันตามมาตรา388แต่ไปกล่าวหามาตรา14 วงเล็บ 14เป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ก็ค่อนข้างหนักนะฮะเรื่องนี้ก็สอคุกเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าความผิดอย่างสูงจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน200,000 บาทหรือ100,000 ถึง 200,000 บาทนะครับเรื่องนี้ก็หนักพอสมควรนะครับก็ทำให้หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับการทำหน้าที่ของครูบูและการแสดงของครูบูว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรเรามีลูกสาวเราก็รักลูกสาวเรามีน้องสาวเราก็รักน้องสาวเราก็ไม่อยากให้ลูกสาวน้องสาวมาแสดงลักษณะดังกล่าวนะครับการจะหาเงินมันก็ต้องได้มาโดยชอบโดยสุจริตแน่นอนครับครูบูไม่ได้ไปฆ่าไปแกงหรือไปลักขโมยเงินของใครแต่การกระทำครูบูนี้มันส่อเจตนาไปในทางที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามจารีตประเพณีท้องถิ่นและจารีตประเพณีของเมืองไทยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมไม่ควรนะครับก็ถ้าหากเป็นครูโรงเรียนผมสอนหนังสืออยู่ผมก็คงให้มาตักเตือนนะฮะอย่าไปโชว์เลยเรือนร่างนะครับเรือนร่างเอามีไว้ให้แฟนดูนะครับมันไม่ใช่การแสดงหนังที่มีการรับรองและมีกฎหมายรับรองนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นที่ชัดเจนชัดแจ้งนะครับชัดเจนแค่วันนี้ 10 นาฬิกากรกฎาคม 2562นะครับครูบูไม่มาตามหมายเรียกของเจ้าพนักงานปท.หาก
ไม่มาในนัดหน้าถ้าหากมีการออกหมายเรียกก็ต้องถูกออกหมายจับต่อไปพี่น้องครับมีข่าวใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมได้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายที่หลายคนไม่เข้าใจผมออกมาพูดมาคุยเพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเข้าข่ายความผิดหรือไม่อย่างไรและเป็นกรณีที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันและอยู่ในสังคมอย่างสันติสุขพี่น้องครับหากคิดทำดีอย่าจนความคิดหากคิดทำดีไม่มีจนผมบุญถาวรปัญญามณีโชติสวัสดีครับ